มาดูข้อ2คอควายกันต่อนะครับเราควรหาเลขออกซิเดชันของตัวไหนดี Cr โครเมียมใช่ไหมกับอะไรครับ Cl นะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีเลขออกซิเดชันหลายค่าโดยเฉพาะธาตุทรานซิชัน Cr ตัวนี้มีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ครับรู้ไหมเป็นสูตรได้ไงล่ะมันอยู่ในรูปของสารประกอบ OH ลบเนี่ยคือหมู่ไฮดรอกไซด์ไอออนมีประจุเป็นเท่าไหร่จำได้ไหม-1คูณ3ก็เป็น-3เพราะฉะนั้นตัวเดียวก็ต้องเป็น-3ตัวนี้ล่ะคิดในใจได้ไหม-6ไปทบทวนนะวิธีคิดนะหลายข้อละลักษณะเนี้ยนะครับคือผลรวมของประจุมีค่าเป็น-2นะครับออกซิเจนโดยทั่วไปก็เป็น-2ใช่ไหมคูณ4ใช่ไหมครับเป็น-8ย้ายข้างไปเป็น+8ลบอีก2ก็เป็น+6โอเคนะครับอีกตัวหนึ่งคลอรีนตัวนี้เป็นเท่าไหร่ตัวเนี้ยClคลอรีนทั้งหมดต้องเป็น-1ถูกต้องก็ต้องเป็น+1ตัวนี้ล่ะเป็น-1อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแยกออกมาเลยตัวนี้เป็นไงครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงลดลงเป็นปฏิกิริยา reduction ตรงนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเป็นปฏิกิริยา oxidation โอเคไหมครับแยกออกมาเป็นครึ่งปฏิกิริยาเลยเอาปฏิกิริยา reduction ก่อนยกมาเลย ClO ลบไปเป็น Cl ลบใช่ไหมครับคลอรีนเท่ากันแต่ออกซิเจนไม่เท่ากันเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเติมน้ำเพื่อดูดอะไรดูดออกซิเจนนะครับไม่เขียนแล้วนะเราพอเข้าใจแล้วนะก็จะเป็น ClO ลบตรงนี้ก็จะเป็น Cl บวกกับน้ำกี่ตัวครับตัวเดียวเพราะว่าออกซิเจนเราต้องการแค่ตัวเดียวใช่ไหมพอเติมน้ำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไฮโดรเจนโผล่เข้ามาเราก็ต้องเติมอะไรเข้าไปครับโปรตอนหรือ H บวกใช่ไหมครับก็ต้องเติมฝั่งนี้ใช่ไหมเติมฝั่งนี้ใช่ไหมครับเติมกี่ตัวก็ต้องเติม2 H บวกใช่ไหมครับโอเคไหมเสร็จปุ๊บเรียบร้อยยังต้องเติมอะไรครับเติมอิเล็กตรอนเพื่อดุลประจุใช่ไหมเติมอิเล็กตรอนเพื่อดุลประจุเติมฝั่งไหนล่ะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาซ้ายคือสารตั้งต้นขวาคือผลิตภัณฑ์เติมฝั่งไหนเติมก็ต้องเราดูไงตรงนี้เป็นปฏิกิริยา reduction ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็ต้องเติมฝั่งนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเติมกี่ตัวเติมกี่ตัวฝั่งของผลิตภัณฑ์มีประจุเป็นเท่าไหร่ครับประจุฝั่งนี้คือเป็น-1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทำยังไงให้ได้-1ตรงนี้มันเป็น-1แล้วตรงนี้เป็น+2เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ถ้า-1มันก็เป็น0ดิก็ต้องเป็น+2ใช่ไหมถูกไหมครับตัดไปก็จะเป็น-1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเติมอิเล็กตรอนกี่ตัวครับ2ตัวโอเคนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งเก็บเอาไว้ เพราะว่าเราจะได้เอามารวม โอเคไหมครับงงไหมไม่งงมี3สเต็ปนะครับเราต้องเข้าใจนะถ้าอะตอมของเลขออกซิเจนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราก็ต้องดุลเป็นลำดับแรกเลยใช่ไหมครับแล้วคราวนี้มาดูออกซิเจนถ้าออกซิเจนไม่เท่ากันดุลด้วยการเติมน้ำนะครับพอเติมน้ำไฮโดรเจนเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเราก็ต้องดุลด้วยการเติมโปรตอนนะครับพอเติมโปรตอนเสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คประจุโดยการเติมอิเล็กตรอนก็ต้องดูด้วยว่ามันเติมฝั่งไหนถ้า reduction ก็ต้องเติมฝั่งของสารตั้งต้นถ้า oxidation ก็ต้องเติมฝั่งของผลิตภัณฑ์โอเคไหมครับมาถึงปฏิกิริยา oxidation ก็ยกมาเลยนะครับยกมาเลยปฏิกิริยา oxidation คือตัวไหนเพิ่มใช่ไหมคือตัวนี้คู่นี้ใช่ไหมครับยกมาเลย Cr วงเล็บ OH ค่อยดู3ไปเป็นอะไรครับ CrO4 2 ลบ ทำไปพร้อมๆกันนะตอนนี้ Cr เท่ากันหรือยังเท่าแล้วออกซิเจนเท่ายังนะครับเพราะฉะนั้นเติมน้ำฝั่งไหนสารตั้งต้นใช่ไหมครับเติมไปกี่น้ำครับน้ำเติมเข้าไป H2O โอเคไหมครับนี่คือเติมน้ำเข้าไปพอเติมน้ำเสร็จปุ๊บออกซิเจนเท่าละไฮโดรเจนเกินมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมโปรตอนเข้าไปเติมโปรตอนไปกี่ตัวครับเติมไปกี่ตัวไม่อย่าไปซักสิ5 ตัวใช่ไหมครับโอเคเนาะนะครับอันนี้คือเติมโปรตอนคราวนี้ทั้งไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนก็เท่าแล้วใช่ไหมครับเหลือประจุใช่ไหมครับประจุควรเติมอิเล็กตรอนฝั่งสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์เพราะว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันใช่ไหมครับเติมกี่ตัวหมดเวลาแล้วเติม1 ตัวทำไมถึงเติม1 ตัวคือประจุฝั่งซ้ายเนี่ยมีประจุเป็นเท่าไหร่ประจุเป็น0เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยมันต้องทำยังไงให้ได้เป็น0ตัวนี้เป็น-2แล้วตรงนี้เป็น+5แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่+3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเติมกี่ตัวก็ต้องลบอีก3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเติมอิเล็กตรอน3 ตัวโอเคไหมครับลองไม่โอเคดิตัวนี้ก็เป็นสมการที่2โอเคไหมครับคราวนี้สมการที่1กับสมการที่2เนี่ยรวมกันได้เลยไหมดูอิเล็กตรอนมันเท่าไหมสมการที่1มีอิเล็กตรอนกี่ตัวยังไม่เท่ามี2ใช่ไหมสมการที่2มีอิเล็กตรอน3 ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวเลขเข้าไปคูณในสมการแต่ละสมการใช่ไหมครับสมการที่1ควรจะคูณเลขอะไรเข้าไปเลขเนี่ยสมการที่1ควรคูณเลขอะไรเข้าไปเลข3ใช่ไหมครับเราก็เอา3คูณสมการที่1ก็จะได้อะไรครับได้อะไรมาก็จะเป็น 3ClO ลบบวกกับเท่าไหร่ครับ3คูณ2เป็น6 H บวกกับ6อิเล็กตรอนไปเป็นอะไรครับ3Cl ลบบวกกับ3H2O ตัวนี้ให้เป็นสมการที่3โอเคไหมครับส่วนสมการที่2เราคูณด้วยอะไรครับ
เอา3คูณสมการที่2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะได้อะไรก็จะได้เป็น3เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิต้องเอา2สิใช่ไหมต้องเอา2คูณเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น2 CROS ไป3บวกกับ2น้ำไปเป็น CRO4 2ลบเติม2ข้างหน้าบวกกับอะไรครับ2คูณ5ก็เป็น10 H บวกบวกกับ6อิเล็กตรอนตรงนี้ให้เป็นสมการที่4เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วใช่ไหมครับอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนตัดได้เลยใช่ไหมครับก็เอาสมการที่3บวกกับสมการที่4ใช่ไหมครับก็จะเป็นฝั่งสารตั้งต้นมีอะไรบ้าง3 ClO ลบบวกกับ6 H บวกใช่ไหมครับบวกกับอะไรอีกครับ2 CrOH 3บวกกับ2น้ำฝั่งของผลิตภัณฑ์มีอะไรครับ3 Cl ลบบวกกับแล้วก็อะไรอีก2 CrO4 2ลบบวกกับ10 H บวกโอเคไหมครับ เรามาเช็คดูสิเท่ากันหรือยัง Cl มีอย่างละกี่ตัว Cl มีอย่างละ3ตัวใช่ไหมครับครบ Cr มีอย่างละ2ตัวครบเนาะ Cl 3 Cr 2ใช่ไหมครับ O ออกซิเจนมีอย่างละกี่ตัวตรงนี้3ตรงนี้3คูณ2เป็น6บวกอีก3เป็น9ตรงนี้อีก2เป็น11ใช่ไหมครับฝั่งนี้ล่ะออกซิเจน3ตรงนี้อีกเท่าไหร่4คูณ2เป็น8 8บวก3เป็น11เท่ากันแล้วไฮโดรเจนเท่ากันหรือยังตัวนี้ไม่มีตรงนี้6ตรงนี้มีกี่ตัว3คูณ2เป็น6เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น12ละใช่ไหมครับบวกกับตรงนี้อีก4ก็เป็น16ฝั่งนี้มีกี่ตัว3คูณ2เป็น6บวกอีก10ก็เป็น16เท่าแล้วประจุล่ะเท่ากันยังตรงนี้3ลบ3ใช่ไหมตรงนี้บวก6เป็นเท่าไหร่บวก3ฝั่งนี้ล่ะลบ3ลบ4เป็นลบ7ใช่ไหมครับบวก10ก็เป็นบวก3ก็เท่ากันแล้วนะครับแต่คราวนี้มาดูมันตรงกับโจทย์ไหมตรงนี้กับโจทย์ที่เขาให้มาตรงกันไหมเนี่ยตรงกันไหมสารมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันดุลไปดุลมาทำไมมีสารเพิ่มขึ้นมาทำไมไม่เหมือนโจทย์เนี่ยทำไมไม่เหมือนเราทำยังไงให้มันเหมือนโจทย์จัดการน้ำก่อนนะครับตอนนี้น้ำมีอยู่เท่าไหร่ฝั่งซ้ายมีอยู่2ฝั่งขวามีอยู่เท่าไหร่3เพราะฉะนั้นอะไรมากกว่ากันฝั่งไหนมากกว่ากันฝั่งผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดไปจะเหลือตรงนี้เหลือกี่น้ำครับ1น้ำโอเคไหมครับคราวนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูนะครับจากโจทย์เนี่ยตรงเนี้ยมันมี OH ลบแต่ขณะที่เราทำไปแล้วตรงนี้มันเป็นบวกเป็นโปรตอนขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการไอ้ตรงนี้ไม่ต้องการในเมื่อไม่ต้องการไอ้ตัว H บวกเนี่ยเราก็ทำยังไงครับ
ำยังไงดีตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมh บวกตรงนี้ก็ยังไม่เท่ากันเลยใช่ไหมครับยังไม่ได้ตัดกันเลยตรงนี้6h บวกตรงนี้10h บวกเพราะฉะนั้นตัดกันได้ไหมได้ตัดกันได้ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ4h บวกถึงตัดไปแล้วมันก็ยังไม่เหมือนโจทย์อยู่ดีเพราะว่าตัวโจทย์มันต้องการ OS ลบแต่ขณะเดียวกันตรงนี้ไม่มี OS ลบใช่ไหมครับโจทย์ไม่มี h บวกขณะที่เราทำแล้วดูมาแล้วมันมี 4h บวก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำยังไงเราสามารถที่จะกำจัดได้กำจัด h บวกได้โดยการเติมอะไรเข้าไปครับเติม OS ลบเติมเข้าไปเพื่อให้เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นน้ำโอเคไหมครับเติมไปกี่ตัวถ้ามันมี 4h บวกอยู่4ตัวเราก็ต้องเติม OH ลบกี่ตัวครับ4ตัวโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นพอเติม OH ลบ4ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้บวกกับ 4OH ลบโอเคไหมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรครับ 3Cl ลบบวกกับน้ำบวกกับ 2CrO4 2ลบบวกกับ 4H บวกแล้วก็บวกกับอะไรครับ 4OH ลบคือที่เราเติมเข้าไปใช่ไหมถูกไหมครับเวลาเราเติมก็ต้องเติมทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเราเติมเพื่ออะไรทำไมต้องเติม 4OH ลบเพื่อเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นอะไรครับน้ำใช่ไหมมันจะได้กี่น้ำครับจะได้4น้ำโอเคไหมครับโอเคไหมคราวนี้ตรงนี้มี4น้ำตรงนี้มี1น้ำเพราะฉะนั้นรวมกันก็เป็น5น้ำเพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่ก็จะเป็น 3ClO ลบบวกกับ 2CrOH ให้ด้วย3บวกกับ 4OH ลบไปเป็น 3Cl ลบบวกกับ5น้ำบวกกับ 2CrO4 2ลบเหมือนโจทย์ได้ยังครับตรงนี้โจทย์มีสารตั้งต้นอยู่3ตัวคือตัวนี้แล้วก็ OH ลบใช่ไหมครับฝั่งของผลิตภัณฑ์ก็มี3ตัว Cl ลบมีน้ำมีแล้วก็ CrO4 2ลบมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สารทุกตัวนี่เหมือนโจทย์แล้วโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับดูว่าเท่ากันหรือยัง Cl มี3ตัวถูกต้อง Cr มี2ตัวถูกต้องออกซิเจนมีกี่ตัว3คูณ2เป็น6 6บวก4เป็น10บวกตรงนี้อีก3เป็น13โอเคไหมครับฝั่งขวาก็มีตรงนี้มี5ตรงนี้มี8เป็น13ถูกต้องไฮโดรเจนนะครับฝั่งนี้มีอยู่เท่าไหร่3คูณ2เป็น6บวกอีก4เป็น10ฝั่งนี้5คูณ2เป็น10เป็นเท่ากันแล้วประจุเท่ากันหรือยังตรงนี้-3ตรงนี้-4เป็น-7ใช่ไหมครับส่วนตรงนี้เป็นเท่าไหร่-3 -4ก็เป็น-7โอเคทุกอย่างเท่ากันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ19 นาที